าตกปลาหมูหน่อย โอเคขอนั่งดูเป็นขวัญตาหน่อยนะครับนะฮะมาดูเหยื่อหน่อยพี่นะนี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะเขากำลังตกปลาหมูอยู่นะครับผมยังไม่เคยตกไม่เป็นครับโอ้ยไส้เดือนไหมก็ครับพี่ไส้เดือนแดงตัวเล็กๆนะครับผมอ๋อนี่ครับนี่ฮะไส้เดือนนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับดูผลงานของน้าเขาครับผมสุดยอดแต่ก็ได้มาบ้างแล้วนะครับผมปลาหมูนะครับผมที่นี่ที่เมืองเทิงนะครับเขาเรียกว่าปลาง่วงเนาะปลาง่วงครับผมมันจะถิ่นอาศัยของมันนะครับจะอยู่ตามหลืบหินเนี่ยครับผมซอกหินเป็นคล้ายๆปลาหลาดปลากระทิงเนี่ยครับผมจะกินกุ้งกินไส้เดือนตัวเล็ก ใช่หรือเปล่าพี่ บอกเลยนะ แนะนำได้เลยนะครับพี่เขาใช้คันเวทอ่อนๆนะครับตกหน้าดินนะครับเหมือนกับตกปากกดนะครับใช้ไส้เดือนเกี่ยวขอเล็กๆตีหน้าดินนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับกินแล้วครับผมเอาว้าวได้พี่ได้ไหมได้เยอะสุดยอดวู้เฮ้ยกิน2 คันหรือเปล่าพี่ว้าวเดี๋ยวผมจัดการให้นะได้หรือยังโอ้เย้วู้สุดยอดเอาเสียดายหายกล้องเปล่าพี่ หายกล้องแมนโอเคครับเดี๋ยวไปดูใหม่ครับเมื่อกี้ได้แล้วนะครับผมเรามาตกมันเกี่ยวกับสายของคันนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูใหม่นะครับรับรองนะครับวันนี้มันแน่สุดยอดโอ้ช่วงเวลาที่ตกนะครับก็จะอยู่ในช่วงของเดือนตุลาเดือนพฤศจิกานะครับจนถึงธันวาเลยนะครับช่วงตกปลาหมูของที่นี่นะครับผมก็จะเห็นมีนักตกปลามาตกกันนะครับปลาหมูนะครับแต่ที่อื่นไม่รู้นะครับช่วงฤดูกันแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกันนะครับผมท้องที่ต้องใช้คันอ่อนๆนะครับผมเวทก็ประมาณ 3-8 ประมาณนี้ครับคันตกสปิวครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับเมื่อกี้เห็นจะเลยโอ้โหไม่น่าพลาดเลยนะครับ นี่ไหนดูชุดสายหน้าหน่อยครับนี่ครับผมชุดสายหน้านะครับอ๋อใช้2 ขอนะครับผมตะกั่วเม็ดใหญ่แล้วก็มีลายสต็อปเปอร์ต้องใส่ด้วยไหมแรกผมไว้ตกสปิวอ๋อใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะโอเคครับผมสุดยอดเยี่ยมมันพลาดกันแบบนี้แหละนี่ปลากระสูบก็ขึ้นดีมากนะครับแต่ผมขี้เกียจตีละคันนี้โดนแล้วเย้วู้ oh no วู้เฮ้ยใหญ่ครับมีไซส์ครับอย่าให้พลาดนะพี่อย่าให้พลาดนะครับอย่ามีไซส์ครับผมมีไซส์ครับมาทางนี้ครับอย่าโอ้โหขอดูเป็นขวัญตาหน่อยครับผมนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผมเขาเพิ่งเคยเห็นนะครับการตกนะครับปลาหมูนะครับสุดยอดเลยครับผมนี่ครับปลาหมูข้างลายครับเนี่ยครับไซส์ขอเล็กๆนะครับผมสวยงามมากครับผมตัวใหญ่ครับผมโอ้โหไซส์นี้โอ้สุดยอดผมกลัวทำปลาของพี่เขาตกเดี๋ยวนี่ครับผมสุดยอดโอ้ไม่หลุดครับตัวนี้ครับผมแน่นครับเยี่ยมเลยฮะนี่ฮะโอ้
โอ้หมานหมานหมานปลาน้องห้องปับปี้โอ้โหสุดยอดนี่อาจจะฮือดีมาตึงปีถึงน้องเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับไอ้ขอยืมมุกเลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่เยี่ยมเลยครับวันนี้มาดูเซียนปลาหมูนะครับโอเคเดี๋ยวผมปลดให้พี่โอ้ตัวนี้แน่นครับรับรองไม่หลุดโอเคนี่สุดยอดนี่ครับสุดยอดปลาหมานดูผลงานพี่เขาอุ้ยได้หลายตัวเลยนะครับเนี่ยสุดยอดโอ้เยี่ยมพี่เยี่ยมเอาไหมครับเมื่อกี้นะครับผมจับปลาหมูนะครับเอ้าได้อีกตัวแล้วโอ้โหสุดยอดนี่ครับผมเยี่ยมสุดยอดพี่โอ้นะเมื่อกี้ผมจับอ่ะมันมีเหมือนกับอะไรตำมือผมนะที่อย่างหลังเนี่ยเงี้ยงข้างเนี่ย เงี้ยงอ๋อมันมี กระดูกข้าง มันมีเงี้ยงด้วยนะครับเป็นเนี่ยฮะตำมือนะครับเจ็บเลยสุดยอดโอเคครับเดี๋ยวดูต่อครับผมเอายังพี่เอาแล้วครับวันนี้มันแน่ครับครับเป็นวิธีการตกปลาหมูนะครับในแม่น้ำอิงอำเภอเทิงนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับช่วงฤดูนี้เท่านั้นนะครับผมสำหรับนักตกปลาที่สนใจก็เหยื่อที่ได้ผลดีก็จะเป็นไส้เดือนแดง แต่ที่เห็นชาวบ้านเขาตกกันเป็นหอยกาบนะครับหอยที่อยู่ตามน้ำอิงนะครับผมต้องลงไปงมแล้วก็เอาเนื้อของมันนะครับหั่นแล้วก็เกี่ยวเบ็ดเหมือนกับเกี่ยวไส้เดือนเอาอีกแล้วเอาละสุดยอดพี่โอ้เอาลอกหมุนนี่ครับมาดูผลงานผมครับสุดยอดอย่าทำให้ของพี่เขาหลุดล่ะอุ้ยตัวนี้สู้ครับวู้สุดยอดนี่ครับผมวันนี้ได้คลิปปลาหมูครับผมสุดยอดนี่ครับสุดยอดเลยครับเยี่ยมยอดมากโอ้ขอปลดให้นะฮะนี่ครับเยี่ยมเลยเยี่ยมมากครับผมสุดยอดครับนี่ครับมาดูสายหน้าอีกครั้งนะครับเนี่ยครับแบบนี้นะครับ ก็สายชิ่งก็สั้นๆนะครับผมไม่ต้องยาวโอ้โหสุดยอดสุดยอดโอเคครับผมเยี่ยมโอ้สุดยอดครับนี่ครับเดี๋ยวให้พี่เขาใส่เหยื่อเองดีกว่านะ ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมที่เห็นผมพูดเมืองบ้างไทยบ้างปนกันนะฮะเพราะว่าผู้ชมส่วนใหญ่ก็มีหลากหลายภูมิภาคนะครับผม wow. ก็ขออนุญาตพูดเหนือบ้างไทยบ้างนะ ต่างประเทศก็มีนะครับที่ประเทศเกาหลีครับแรงงานไทยครับไปทำงานที่โน่นเยอะมากก็ติดตามผมก็ขอบคุณมากนะครับประเทศเพื่อนบ้านอีกนะครับประเทศลาวนะครับสปป.ลาวนี่ฮะมาแล้วปลาหมูโอเคพี่เอาไหมสุดยอดโอ้โหวันนี้ตั้งกล้อง10 นาทีนี่ไม่พลาดเลยนะฮะยอดนี่ครับบรรย
รยากาศน้ำอิงฝั่งโน้นก็มีนักตกปลานะครับเด็กๆนะฝั่งโน้นเด็กหรือผู้ใหญ่ไม่รู้ ตกหน้าดินตกอาหารนะครับโอ้วันนี้ไม่ได้พกอาหารมาด้วย ว่าจะเอามาแจกสักหน่อย วันนี้ผมมาตีเหยื่อปลอมนะครับพอดีเห็นนะเขาตกปลาหมูนะครับ สุดยอดนี่แหละครับ อยากได้มานานนะครับคลิปตกปลาหมูโอ้เยี่ยมตีกลางเลยแล้วพี่เนาะโอ้ยสุดยอดต้องขออภัยครับผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับตอนนี้เป็นกล้องติดปกนะครับกล้อง GoPro นะครับผมมันอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนี่ครับนี่ครับเฮ้ยโอเคอันตรายพี่ได้ไหมได้หรือยังเอาโอ้ยอย่านะเอาปลาก่อนพี่โอ้อย่านะครับได้ไหมได้โอ้โหเกือบไปปากหน่อยลำบากนี่เฮ้ยรอดโอเคสุดยอดโอ้ผลงานนะครับเมื่อกี้ผมมาดูนะเขานะครับแป๊บเดียวนะครับได้ตั้งเยอะแล้วนะเนี่ยฮะนี่ครับปลาหมูนะครับปลาหมูข้างลายนะครับผมเป็นปลาน้ำอิงนะครับผมสุดยอดเอาย่างไฟร้อนๆนะครับถาเกลือนะครับผมเนี่ยฮะผมเคยตกได้เมื่อหลายปีก่อนแต่ไม่ใช่ตกด้วยวิธีนี้โอเคครับ สุดยอดโอเคเดี๋ยวมาดูต่อครับมันโอ้เดี๋ยววันเสาร์ผมมาตกบ้างดีกว่าวันเสาร์กับอาทิตย์นี่แหละสุดยอดตอนนี้มันพันกันนะครับพันกัน2 คันเหลืออยู่คันหนึ่งตัวนี้ต้องเสร็จผมแน่นอน ขอวิทย์นะพี่โอเคมานะครับโอ้ลำบากนะโอ้ยคันนี้พี่มันจะเป็นที่อาศัยของมันนะเป็นก้อนหินเนี่ยครับนะฮะขาดแล้วมันก็จะเปลืองตะกั่วหน่อยเนาะเปลืองหน่อยแต่มันก็คุ้มนะครับปลาชนิดนี้ถ้าอยู่ในตลาดนะครับกิโลละเท่าไหร่พี่นี่ก็100 กว่าบาท100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทนะครับโลนะครับโอ้โหสุดยอดตอนนี้นะครับเกือบ10 ตัวแล้วนะครับเกือบได้ละ1 โล เยี่ยมไม่ต้องเกี่ยวเยอะเนาะต้องขอเล็กๆขอดำๆใช่ไหมวางกระเป๋าก่อนไม่ถนัดยอด
อ๋อเยี่ยมโอเครอก่อนเอาเลยพี่วู้มันหมุนขวาไม่ถนัดโอเครีบหมุนมาเลยนะครับเพราะว่าเป็นก้อนหินนะครับอุ้ยมีกระโดดว้าวมีไซส์ครับมีไซส์วู้ดีครับผมเยี่ยมสุดยอดครับโอ้ขอบคุณครับพี่ที่ให้อัดมันมากคลิปนี้ขอสักล้านวิวนะ คลิปปลาหมูตกปลาหมูสุดยอดเอาใหม่ครับนอกจากปลาหมูแล้วมันได้ปลาอะไรบ้างพี่ปลาหลาดปลากระทิงนะครับผมถ้าตกด้วยวิธีนี้นะครับนี่นะครับผมไม่ต้องอัดหมุนมาอย่างเดียวก็พออุ้ยตัวนี้มีสู้ครับสู้เบ็ดด้วยครับนี่ครับไซส์จิ๋วโอเคเจ๋งไปเลยพี่เดี๋ยวผมจัดการเองนี่ครับผมปลาหมูครับเยี่ยมมากนี่ครับลักษณะโครงสร้างของเขานะครับปากจะแหลมนะครับนี่ฮะก็เบ็ดเล็กๆนะครับผมเป็นกุ้งแม่น้ำตัวเล็กๆเป็นไส้เดือนตัวเล็กๆครับไส้เดือนแดงนะครับผมนี่ครับโอเคนี่ครับสุดยอดปลาหมูข้างลายเดี๋ยวมาดูต่อนะครับอร่อยเลยเนี่ยฮะนี่นะแล้วโอ้โหอุ้ยตัวนี้มีไซส์ครับมีสู้เบ็ดครับผมโอ้โหกระโดดนี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ครับโอ้โหตัวเท่าไหร่ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมสุดยอดนะครับเนี่ยฮะปลาหมูนะครับไซส์ก็จะประมาณสักเกือบ2นิ้วครับ2นิ้วกว่านะครับเนี่ยฮะโอ้โหไซส์นี้โอเคเลยนะครับผมย่างอร่อยเลยนะครับเกือบไปพี่เกือบไปนะเกือบทำปลาตก นี่ครับโอ้โหนี่ครับมันจะมีนี่นะครับแหลมนะครับตรงคิ้วมันเนี่ยฮะใกล้ๆลูกตาเนี่ยครับทิ่มมือผมหลายรอบแล้ว สุดยอดนี่ครับเป็นอาวุธของปลาหมูนะครับนี่ครับผมสุดยอดโอเคครับผมเดี๋ยวมาดูต่อครับเยี่ยมยอด
อ่ะแน่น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 ชัวร์ปุ๊บโดนไหมพี่โดนครับผมโดนครับนี่ครับมาแล้วครับผมนี่ตกสนุกครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยนี่ครับเยี่ยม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 ไซส์โอเคเลยนะครับปลาหมูออกเยี่ยมโอเคเต็มกระชังเอาหรือยังเอาหรือยังตะกี้ตื๊บแล้วนะ กันไหน นี่เดี๋ยว แตกเนี่ย กันให้ค่ะ นี่นะ อย่ารุดละแน่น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 ผมว่าขำฮะเนี่ยมาติดเหรอ ว่าเบาขึ้นเลยเสียงมันตอดเลย ติด ตอดได้ เฮี้ยวครับท่านผู้ชมได้อยู่นี่ไซส์เล็กไซส์เล็กนี่ครับโอ้โหนี่ครับนี่มันนี่ครับความมันของการตกปลาหมูสุดยอดครับสุดยอดครับเยี่ยมดูต่อครับนี่หมานผมอยู่ที่ของป่ะนะ แค่ปลาไปด้าน ฮะ เลยรับเหมาปลาไปด้าน รับเหมาอะไร ครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ปลาหมูครับผมปลาขาวนี่สุดยอดนี่ครับเอาแล้วมาแล้วครับวู้สุดยอดโชว์หน่อยพี่นี่ครับผมปลาหมูครับผมโอเคนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือผลงานของน้าเขานะครับเยอะมากสุดยอดกับนักล่าปลาหมูเยี่ยมมากเลยนะฮะใช้เบ็ดแค่3,000นะครับนี่ฮะสุดยอดนี่ครับโอเคครับผมสุดยอดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปตกปลาหมูนะครับ ก็คงถึงเวลาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ